เพราะเป็นงานตัวเองไม่ควรจะอวยพรให้ตัวเองก็งานนี้นะคะขอให้เจนมีความสุขมากๆนะคะรักกันนานๆนะคะแล้วก็มีลูกภายใน6เดือนเลยนะคะ9เดือนไม่ใช่9เดือนไอ้เป็นดาราค่ะอย่าให้ลูกให้อย่าให้ลูกนะคะเอาต่อค่ะรักกันนานๆนะคะมีลูกไวๆนะครับสองคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมมีลูกกันแล้วค่ะก็ขอให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะครองรักกันอย่างมีความสุขแล้วก็มีหลานให้อุ้มไวๆนะคะก็ขออวยพรให้น้องเต้กับน้องเจนนะคะมีความสุขมากๆสมหวังในชีวิตมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นแล้วก็ให้ครองรักกันนานๆตลอดจนแก่เท่านะคะจากพี่ๆชาวดินสงขลาค่ะขอบคุณค่ะมีความสุขมากๆนะคะทองคู่กันยืนยาวนะคะรักกันตลอดไปค่ะรักกันมากๆนะคะจากที่คบกันมาตั้งหลายปีนะขอให้มีความสุขมากๆกิจการรุ่งเรืองแล้วก็อะไรอีกอ่ะก็มีอะไรก็ค่อยขอความช่วยเหลือแล้วกันนะขอให้หมอมีความสุขมากๆนะคะในวันแต่งงานแล้วก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะมีลูกเร็วๆนะพี่เต้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะก็ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆมหาวชิราวุธรุ่น107ในกลุ่มนี้นะคะก็ขออวยพรวันนี้เป็นวันมงคลสมรสของเจนกับเต้ก็ขออวยพรให้เจนกับเต้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็หากมีอะไรที่แบบว่าคุณเคืองกันก็อย่าใช้อารมณ์ขอให้ใช้เหตุผลหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะคะก็เย้มีความสุขมากนะเนื่องในโอกาสงานแต่งงานของเต้เจนก็ขอให้เต้เจนมีความสุขด้วยกันมากๆขอให้รักกันนานๆมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะครับครับก็ในนามที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าววันนี้ผมก็ขอให้เต้มีความสุขกับเจนมากๆนะครับมีความสุขมากๆแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วขอบคุณครับเต้เสือมันยังไม่ทิ้งลายเว้ยขอบคุณครับ